สั่วทำไปทำมาจนแพนด้าฮะร้องไห้แตกเลยทำไม่ได้ไงดังนั้นเขาก็ทำไม่ถูกมันก็เลยยากฮะแล้วก็เลยคิดดูมันยากมากเลยจะทำยังไงวะเนี่ยดังนั้นฮะดิสลี่ก็บอกว่าให้เราคือเจ้าหนี้แต่ว่าให้เรากำลังทำงานเป็นกลุ่มเหมือนในภาพนี้เบต้าปาร์ตี้ไม่รู้คืออะไรแต่แพนด้าก็บอกว่ามันคือทีมเวิร์กนะฮะมันเป็นทีมเวิร์กนะจากนั้นฮะเขาก็เริ่มช่วยกันเป็นทีมเวิร์กช่วยกันต่อจนทำได้ฮะช่วยกันทำไปจะทำไปทำมาจนได้ฮะนี่ต่อไปจะเป็นตาหมีแข็งฮะขั้นตอนสุดท้ายก็คือหมุนน็อตให้มันเท่ากันโอเคพอหมุนเสร็จแล้วก็ได้ฮะเรียบร้อยจากนั้นฮะเขาก็ได้จับมือกันนะเพราะว่ามันก็ดีนะจับมือกันดีมากแล้วก็เลยให้มาลองกันแพนด้าก็บอกว่าไอ้นี่มันไม่ใช่โซฟาอยู่ดีมันก็หักลงมาฮะ